วัสดีค่ะพบกับช่องแอบบี้อีกแล้วนะคะถ้าเกิดไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหรือว่าขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูกล้องของเราคุณเห็นนะคะอันนี้ตรงนี้ก็ได้ชัดมากเลยนะคะไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยหมากของเราชื่อว่าตาแฟนนะคะอย่าลืมไปกดติดตามช่องเราด้วยนะคะนี่อาหารของเจ้ากาแฟมันนะจ๊ะเจ้ากาแฟสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ผมจะมากินอาหารผมเป็นตากล้องแล้วตอนนี้ผมอยากมุดตายจังเลยผมขอมุดตายได้ไหมนะอะไรเหรออุ้ยมีซุปด้วยกดสักทีจะมาไหมมันจะมาไหมวิ่งนี่เดี๋ยวตามพี่มาเละหมดเลยก้อมเปียกไหมเราไม่รู้ค่ะแต่เรารู้ก็คือฝนตกนั่นเองนะคะทำไมเราเดินมามันมีหลังคาอยู่นี่ไงคะทำไมเราจะเดินมาไม่ได้ที่ปะดอกไม้เทียบเลยวิ่งกันค่ะแล้วมาด่าไม่ใช่ด่าเราว่าจะส่งหน้าแทนมานะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์และเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปกันด้วยนะคะบาย